คืนที่12ลอยกระทงเมื่อถึงวันเทศกาลลอยกระทงทีไรป๋อมักจะนึกถึงเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นกับตัวเองในคืนนั้นมาตลอดใครจะไปคิดว่าในชีวิตของเขาจะต้องมาพบเจอกับเรื่องราวสุดหลอนที่ทำให้เขาไม่กล้าแม้แต่จะเหยียบเข้าไปในสถานที่จัดงานอีกเลยแม้จะผ่านไปหลายปีแล้วแต่มันก็ยังคงเป็นฝันร้ายที่ทำให้เกลียดงานลอยกระทงมาจนถึงกระทั่งทุกวันนี้เสียงเพลงรื่นรมประจำเทศกาลลอยกระทงดังขึ้นในค่ำคืนของวันลอยกระทงซึ่งจะจัดขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือน15ค่ำเดือน12ถ้าไม่ได้ลอยในห้วยหนองคลองบึงหรือแม้กระทั่งกระมังหน้าบ้านก็เห็นที่จะเป็นแม่น้ำนี่แหละที่ขึ้นชื่อว่าฮอตฮิตที่สุดแล้วผู้คนที่หลั่งไหลกันไปตามงานที่ได้ถูกจัดขึ้นตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนคู่รักหรือครอบครัวบรรยากาศสนุกคลื้นเครงโดยเฉพาะในบริเวณของวัดที่ซึ่งจัดงานและมีการออกร้านรวงต่างๆไม่ว่าจะขายของกินของใช้หรือแม้กระทั่งการปาโป่งเรียงเบอร์ไปยันบิงโกก็มีมาให้ได้เห็นและแน่นอนว่าไฮไลท์ของงานที่ขาดไม่ได้เลยคือการลอยกระทงเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคาบางคนก็มีความเชื่อว่าการลอยกระทงก็เหมือนกับการรอยสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตไม่ว่าจะเป็นการตัดผมตัดเล็บหรือใส่เงินไว้ในกระทงเพื่อเป็นการแก้เคล็ดแต่เนื่องจากยุคสมัยที่เปลี่ยนไปมีการถกเถียงกันว่าการลอยกระทงในแม่น้ำลำคลองทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมมีขยะจำนวนมากที่ต้องคอยกำจัดซึ่งนั่นก็ทำให้ป๋อเด็กหนุ่มวัยรุ่นผู้ที่เคยหารายได้นี้เป็นประจำรู้สึกเซ็งไม่น้อยเมื่อยิ่งจำนวนคนลอยกระทงลดน้อยลงนั่นก็หมายความว่ารายได้จากการเก็บเงินในกระทงที่คนลอยกระทงใส่ไว้ก็จะลดน้อยลงไปด้วยป๋อเม้งและจุ้นแก๊งเด็กที่อาศัยอยู่ในย่านนั้นที่เมื่อไรมีเทศกาลลอยกระทงก็จะนัดแนะกันแอบมาว่ายน้ำเพื่อเก็บเงินในกระทงและในค่ำคืนนี้เองพวกเขาได้ปรึกษากันว่าจะจัดการส่วนแบ่งจากเงินที่เก็บจากกระทงยังไงเพราะแต่ละโซนของงานก็จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาลอยกระทงมากน้อยแตกต่างกันดังนั้นไม่ว่าใครก็ยอมอยากได้ทำเลดีๆกันอยู่แล้วสุดท้ายเมื่อตกลงกันไม่ได้ก็มีคราวที่จะใช้กำลังในการตัดสินและป๋อคือผู้ชนะที่ได้ทำเลทองนี้ไปป๋อจัดการเช็ดเลือดที่มุมปากแล้วมองเหล่าผู้ที่แพ้ที่วิ่งหนีไปด้วยความไม่สบอารมณ์ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เขาควรจะลงไปเก็บเงินในรอบแรกแล้วเขารีบเตรียมตัวเพื่อที่จะลงไปในคลองขณะนั้นเขาก็มองไปรอบๆก็รับรู้ได้ทันทีว่ามีกระทงลอยอยู่ในนั้นจำนวนไม่น้อยถึงแม้ว่ามันจะดูบางตากว่าปีอื่นๆอย่างน้อยกำขี้ดีกว่ากำตดป๋อคิดอย่างนั้นแล้วจัดการถอดเสื้อของตัวเองออกเขาเดินไปยังริมตลิ่งในจุดที่ลับตาของคนเพื่อให้เขาได้ลงไปในน้ำโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเด็กหนุ่มมองไปที่ผิวน้ำที่กระเพื่อมพลางกลืนน้ำลายที่เหนียวหนืดลงคอความรู้สึกหวาดกลัวเวลาที่จะลงไปในน้ำนั้นจู่โจมเขาอยู่ทุกครั้งป๋อมักจะคิดถึงเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ได้ยินมาจากคนละแวกนี้ซึ่งมันเกิดขึ้นในค่ำคืนลอยกระทงเรื่องเล่ามีอยู่ว่าในค่ำคืนเทศกาลที่เหล่าคู่รักมักจะมาพลอดรักหลังจากที่ลอยกระทงเสร็จได้มีคู่รักคู่หนึ่งที่กำลังจูจีกันอยู่ที่ริมตลิ่งแล้วในตอนนั้นเองก็สังเกตเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างรูปร่างใหญ่ผิดจากกระทงทั่วไปที่กำลังลอยมาทางพวกเขาฝ่ายชายจึงได้พยายามลองเพ่งดูก่อนจะพบว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นมันคือศพของมนุษย์ที่ลอยขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นเน่าดวงตาถลนเหมือนกำลังจ้องมองดูพวกเขาอยู่จนทำให้ทั้งคู่รักนี้วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงกลายเป็นที่ฮือฮาไปทั่วทั้งวัดป๋อไม่อยากคิดเลยว่าถ้าตัวเขาเองที่กำลังว่ายน้ำอยู่ในลำคลองท
ถ้าเจอเข้ากับศพที่ลอยอืดแบบนั้นจะสติแตกมากแค่ไหนแต่พอคิดถึงเรื่องเงินก็ทำให้เขาจะแกล้งทำเป็นลืมๆได้บ้างป๋อลองยื่นเท้าแตะลงไปในน้ำซึ่งมันเย็นเยือกจนสะท้านไปทั้งตัวเพราะตอนนี้ได้เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้ความพยายามของเด็กหนุ่มลดลงไปแม้แต่น้อยพื้นน้ำสีดำเพราะความมืดของเวลากลางคืนถึงจะมีแสงสว่างรำไรจากเปลวเทียนในกระทงบ้างก็ตามแต่มันก็ไม่ได้มากพอที่จะให้มองเห็นอะไรได้ชัดเจนป๋อเอื้อมมือไปคว้ากระทงใบแรกด้วยความชำนาญก่อนจะพยายามกวาดสายตามองหาสิ่งที่มีค่าอยู่ข้างในและเพราะสายตาที่เริ่มคุ้นชินกับความมืดทำให้เขามองเห็นวัตถุบางอย่างที่อยู่ในนั้นป๋อหยิบออกมาก่อนจะพบว่ามันคือเหรียญ5 บาทเขาเก็บเหรียญใส่ถุงแล้วว่ายไปหยิบกระทงใบอื่นๆต่อเมื่อรู้สึกว่าความหนาวทำให้ร่างกายเริ่มทนไม่ไหวเขาจึงว่ายกลับขึ้นฝั่งเพื่อตรวจนับเงินที่ตนเองนั้นสามารถเก็บมาได้ในรอบแรกซึ่งมันก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนักแต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้หลังจากนั่งพักเหนื่อยได้สักครู่เด็กหนุ่มตัดสินใจกลับลงไปในคลองอีกครั้งเพราะปีหนึ่งจะมีเทศกาลสักหนเขาจึงไม่อยากพลาดโอกาสที่จะหารายได้ที่ไม่ได้มีมาบ่อยๆแบบนี้และที่สำคัญเขาเองก็ไม่อยากจะเสียหน้าเม้งและจุนที่อุตส่าห์ต่อยกันเพื่อแย่งพื้นที่ตรงนี้แต่ตัวเองดันทำได้ไม่นานป๋อกลับลงมาในน้ำเขาเดินลึกลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาว่ายไปยังอีกจุดหนึ่งที่เขายังไม่ได้ไปหยิบเงินในกระทงนั้นพลันสายตาก็มองเห็นเงาลางๆของกระทงใบใหญ่ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ1กำลังลอยเคว้งเพียงใบเดียวห่างจากกระทงใบอื่นๆป๋ออดคิดไม่ได้ที่จะว่ายเข้าไปดูเพราะถึงอย่างไรกระทงใบใหญ่ๆก็คงจะมีอยู่หลายเหรียญในนั้นแน่ๆแต่เมื่อว่ายเข้าไปใกล้ป๋อก็เริ่มได้กลิ่นเน่าของอะไรบางอย่างแต่เพราะความมืดทำให้สายตาของเขามองเห็นข้างหน้าไม่ชัดเท่าไหร่แต่ยิ่งเข้าไปใกล้มันกลิ่นก็ยิ่งแรงขึ้นจนป๋อแทบอยากจะสำรอกในที่สุดเมื่อสายตาปรับให้ชินกับความมืดเขาก็ต้องตกใจเพราะสิ่งที่อยู่ในกระทงนั้นมันก็คือศีรษะของมนุษย์กำลังลอยอยู่เบ้าตากลวงโบปากที่อ้ากว้างมีตะขาบตัวเท่านิ้วโป้งกำลังคลานอยู่ด้านในเขากรีดร้องเสียงหลงและพยายามว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่งแต่ไม่ทันที่จะได้หนีไปไหนเขาก็รู้สึกได้ถึงแรงดึงจากบริเวณขาที่ทำให้เขาไม่สามารถว่ายน้ำต่อได้เขาทั้งพยายามถีบและเตะให้หลุดแต่แรงดึงนั้นกลับมากขึ้นกว่าเดิมจนทำให้ร่างของเขาจมลงสู่ใต้ผิวน้ำเด็กหนุ่มพยายามจะสะบัดตัวเองอีกครั้งพร้อมหันกลับไปมองสิ่งที่เหนี่ยวรั้งเขาเอาไว้ภายในใต้น้ำเขามองเห็นเจ้าสิ่งที่ดึงเขาไว้ได้ไม่ชัดเจนจนมันขยับเข้ามาใกล้มากขึ้นถึงได้เห็นว่ามันเป็นของศพที่บวมอืดไร้ศีรษะกำลังจับขาเขาเอาไว้อยู่และทำท่าจะดึงเขาลงไปสู่ก้นคลองป๋อตกใจจนกลืนน้ำเข้าไปอึกใหญ่แต่ก็ยังพยายามสะบัดให้หลุดพ้นในขณะที่เขากำลังจะขาดอากาศหายใจป๋อก็ตัดสินใจเอื้อมไปแกะมือของศพที่จับขาของเขาเอาไว้นั้นให้หลุดออกเนื้อเน่าเปื่อยยุ่ยนั้นหลุดออกมาจากศพตามแรงดึงของเขาจนมองเห็นกระดูกนิ้วที่อยู่ข้างในเขาสามารถหลุดพ้นจากเงื้อมือของศพปริศนาดังกล่าวได้ก่อนที่จะพยายามพยุงตัวว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งมาพลางตะโกนร้องขอความช่วยเหลือขณะที่กำลังว่ายน้ำกลับมาจนจะถึงฝั่งเขาก็รู้สึกเจ็บปวดบริเวณน่องและทำให้รู้ได้ทันทีว่าตัวเองเป็นตะคริวและไม่สามารถว่ายน้ำต่อได้จึงพยายามตั้งสติแล้วส่งเสียงร้องออกไปอีกครั้ง
แต่เนื่องด้วยเสียงภายในงานที่ดังและคนก็กำลังสนใจกับกิจกรรมที่ตัวเองทำอยู่ทำให้ไม่มีใครสังเกตเห็นเขาเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายที่มีอยู่ก็ไม่สามารถฝืนร่างกายได้ไหวเขาค่อยๆจมลงไปในน้ำขณะที่ป๋อจมลงไปเรื่อยๆก็รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างใบหูว่าช่วยกูด้วยกูเจ็บกูหิวเมื่อได้สติกลับมาอีกครั้งป๋อก็พบว่าตัวเองนั้นนอนอยู่บนเตียงของโรงพยาบาลโดยมีพ่อและแม่ที่นอนเฝ้าอยู่ไม่ห่างเมื่อพ่อและแม่เห็นว่าป๋อฟื้นขึ้นมาก็รีบตรงเข้าไปกอดลูกด้วยความดีใจที่ไม่ได้เป็นอะไรมากเด็กหนุ่มจึงได้มารู้ที่หลังว่าคนที่มาช่วยเขาจากการจมน้ำก็คือเม้งและจุ้นที่มาเจอเข้าพอดีจึงเห็นตอนที่เขานั้นกำลังจะจมน้ำเลยช่วยขึ้นมาได้ทันแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเรื่องศพไร้ศีรษะและหัวของมนุษย์ที่ถูกลอยในกระทงที่เขายังติดใจอยู่เขาจึงเล่าเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่ฟังท่านได้แต่บอกว่าเป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้นแต่กลับไม่มีใครเคยได้เห็นหรือพบศพไร้ศีรษะหรือหัวมนุษย์เลยแม้แต่คนเดียวอาจจะเป็นเพราะสมัยก่อนแถวนี้ไม่ได้มีคนอาศัยอยู่เยอะเท่าตอนนี้อาจจะมีฆาตกรรมและเอาศพมาทิ้งหรือลอยน้ำมาจากที่อื่นก็เป็นได้หลังจากนั้นมาปอก็ไม่คิดที่จะกล้าลงไปเก็บกระทงในน้ำอีกเลยเข็ดจนตายไม่เอาอีกแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีคืนนี้ผีหลอกสวัสดี